สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Citizen Eco Dive FRA 59-2431 เรือนนี้กันนะครับนาฬิกา Citizen เรือนนี้นะครับใครที่เห็นครั้งแรกเนี่ยก็แน่นอนนะครับจะต้องนึกไปถึงพวกนาฬิกาตระกูล Cartier Tank นะครับเพราะว่าเป็นนาฬิกาทรงเหลี่ยมที่กลิ่นอายคล้ายๆกันมากนะแต่ก็มีความแตกต่างอยู่บ้างไม่ได้เหมือนเป็นการโคลนมาซะทีเดียวนะครับซึ่งผมก็ไปเจอเรือนนี้โดยบังเอิญที่ญี่ปุ่นนะเดินผ่านแวบหนึ่งก็แบบมันดูน่าสนใจดีแล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าในการใส่ใช้งานจริงอ่ะมันจะใกล้เคียงกับคาเทียแท้งที่ผมมีไหมนะครับก็เลยลองซื้อมาใช้งานดูซึ่งเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูกันด้วยว่าออกมาเป็นยังไงนะครับอันดับแรกมาดูที่หน้าปัดกันก่อนเลยนะครับตัวหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นในการระบบ Eco Drive นะดังนั้นหน้าปัดที่เราเห็นเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นการชาร์จโซลาร์เซลล์ไปในตัวด้วยนะครับสามารถชาร์จได้จากแสงธรรมชาตินะหรือว่าแสงพวกหลอดไฟอย่างเงี้ยก็สามารถชาร์จให้พลังงานได้นะแล้วก็ตัวนาฬิกาเนี่ยจะมาพร้อมกับมาร์กเกอร์เล็กๆเป็นขีดๆแล้วก็จะมีแค่เป็นเลขโรมัน2ตัวเท่านั้นนะครับไม่ได้มีเยอะเหมือนกับคาเทียแท้งแต่ว่ากลิ่นอายความเป็นนาฬิกาคลาสสิกมันก็ยังคงอยู่นะไม่ได้รู้สึกว่ามันลดน้อยลงนะครับเพราะว่ายังไงมันก็มีเลขโรมันบนล่างเนี่ยกำกับกันอยู่แล้วซึ่งก็ถือว่าเยอะมากพอที่จะทำให้นาฬิกาเนี่ยมันได้กลิ่นแบบนาฬิกาย้อนยุคนาฬิกาคลาสสิกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยจะออกแนวแบบสีเทาๆเกรย์นะไม่ได้ดำนะอันนี้ออกแบบติดเทาๆเลยหลายๆมุมเนี่ยพยายามจะมองให้มันดำละแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยดำสนิทเท่าไหร่นะครับยิ่งถ้าเกิดเอาไปเทียบกับสีดำจริงๆเนี่ยจะยิ่งเห็นเลยว่าอันนี้ค่อนข้างจะไปเทาอ่อนมากๆซึ่งมันก็เป็นเฉดที่มันดูมีความก้ำกึ่งระหว่างมันจะสว่างหรือว่ามันจะมืดนะครับคือผมรู้สึกว่ามันเป็นเฉดที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับตัวกระจกมันตัดแสงได้ไม่เคลียร์ซึ่งตัวกระจกเนี่ยก็เรียกว่าจริงๆก็ไม่ได้ตัดแสงมามากเท่าไหร่ด้วยนะครับก็สะท้อนเยอะอยู่พอสมควรดังนั้นเนี่ยด้วยสีแบบนี้แล้วก็กระจกแบบนี้อีกเนี่ยมันก็เลยทำให้โทนมันก็ดูมีความฟุ้งๆดูมีความเทาๆลอยๆหน่อยนะครับถ้าสำหรับผมเลยเนี่ยผมยังรู้สึกว่าสีมันยังไม่สุดเท่าไหร่ถ้าเป็นไม่ได้อยากให้มันเข้มกว่านี้นิดนึงหรือว่าจะไปทางอ่อนขาวไปเลยเนี่ยผมว่ามันน่าจะดูคลีนดูดีกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสีหน้าปัดนะแต่ถ้าเกิดใครชอบโทนเทาๆโทนแบบมีความก้ำกึ่งระหว่างสว่างกับมืดอยู่แล้วเนี่ยอันนี้น่าจะถูกใจนะครับแล้วก็หน้าปัดตรงกลางเนี่ยมันจะมีการเล่นซันเบิร์สมารุนแรงมากเลยนะเห็นเป็นริ้ววิ่งไปวิ่งมาแบบนี้หมุนซ้ายหมุนขวานี่คือกระจุยกระจายมากนะครับก็สวยดีแล้วก็ด้านข้างมีช่องวันที่เล็กๆมาตรงนี้ซึ่งก็แปลกตาดีนิดนึงนะครับสำหรับนาฬิกาทรงเหลี่ยมที่ให้ช่องวันที่ด้านขวาแบบเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้มาด้วยนะครับส่วนฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเม็ดมะยมก็ดึงออกมาทีนึงหมุนลงตั้งช่องวันที่ง่ายๆนะครับแล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยจนสุดเลยนะครับแล้วก็หมุนตั้งเวลาเท่านี้เองไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับถือว่าใช้งานง่ายแหละเม็ดมะยมก็ถือว่าโอเคนะคือดึงออกมาได้ง่ายนะครับเพราะว่าเขาจะมีความเยื้องๆลงมาด้านล่างแล้วก็มันจะมีร่องให้เอาเล็บจิกเข้าไปได้ประมาณนึงอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันโดนปิดกั้นหรือว่ามันใช้งานยากอะไรแต่เราก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรบ่อยอยู่แล้วนะครับ Eco Drive เนี่ยเราใช้กันยาวๆอยู่แล้วไม่ต้องมาหมุนตั้งเวลาอะไรมากส่วนตัวเคสเนี่ยก็เป็นทรงที่เอาจริงๆไม่ได้เหมือน Cartier Tank ขนาดนั้นนะเพราะว่ามันจะมีการเสริมบาร์นะครับมีการเล่นเป็นเลเยอร์อย่างเงี้ยตัวเนี้ยดูหนาๆเลยนะแล้วก็มีการเล่นขยับออกมาให้มันดูบางลงมองจากด้านข้างก็เหมือนจะเป็นตัวเรือนเล็กแต่ถ้าเกิดมองจากด้านบนเนี่ยก็จะเห็นความแข็งแรงความแข็งแกร่งของตัวเรือนที่มันดูมีความบึกบึนพอสมควรนะถ้าเกิดเทียบกับนาฬิกาทรงเหลี่ยมๆด้วยกันของหลายแบรนด์นะครับฝาหลังก็จะเรียบๆแบบนี้นะครับมีสเปคบอกไว้นิดหน่อยนะการกันน้ำก็30 เมตรนะครับส่วนกระจกก็เป็นมิเนอรัลคริสตัลธรรมดานะไม่ได้เป็นแซฟไฟร์ส่วนขนาดเคสไซส์ออกมาประมาณ26 มิลนะครับความหนาอยู่ที่ 7.5 มิลเท่านั้นนะครับค่อนข้างจะบางใส่ง่ายเลยนะแล้วก็ลักทุลักอยู่ที่ประมาณ37ปลายตีว่า38ก็ได้ส่วนน้ำหนักช่างออกมาอยู่ที่ประมาณ 78.9 กรัมนะครับส่วนตัวสายเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะเหมือนกับคาเทียมากที่สุดละนะครับมากกว่าตัวเคสอีกเพราะว่าลักษณะทรงลิงก์หน้าตาเนี่ยที่เป็นตัว H เชื่อมกันแบบนี้เนี่ยเรียกว่าเหมือนจะถอดแบบมากับคาเทียเลยนะแต่ว่าคุณภาพเนี่ยต่างกันเยอะนะครับอย่างคาเทียเองเนี่ยคุณภาพสายเหล็กดีกว่านี้มากๆนะอันนี้มันยังรู้สึกว่าสายอ่ะมันยังมีน้ำหนักความเบาๆนิดนึงไม่ได้ตันมากไม่ได้เป็นเหล็กที่แบบมีความแข็งแรงจัดมากขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับคุณภาพที่เราซื้อมานะครับในงบประมาณนี้ได้สายแบบนี้นี่ถือว่าดีมากๆแล้วนะอันนี้ก็โอเคอ่ะใส่ใช้งานได้สบายๆเลยแล้วก็เป็นสายเหล็กที่เข้ากับนาฬิกาดีมากเลยนะคือลักษณะหน้าตาการเล่นเงาการขัดเงาผสมขัดด้านก็ไปด้วยกันได้ดีกับนาฬิกานะครับแล้วก็ลักษณะ N-Link เนี่ยจะเชื่อมต่อมาต่อเนื่องกับนาฬิกามากๆซึ่ง N-Link เนี่ยก็เป็น Solid N-Link ด้วยนะครับอันนี้ก็ทำมาดีนะคือมีการเติมเนื้อให้กับตัวเคสเนี่ยดูเป็นชิ้นเดียวกันคล้ายๆเป็น Integrated Bracelet เลยภาพรวมสายถือว่าโอเคมากนะครับแล้วก็บานพับก็มาแบบบางๆเลยแล้วก็ตัวข้อสายเนี่ยมันจะมีข้อเล็กมาให้แบบนี้ด้วยแล้วก็มีข้อใหญ่ให้เราเลือกตัดได้อย่างผมเองเนี่ยตัดสายออกไปเกือบครบเลยนะครับเหลือข้อเล็กแค่อันเดียวเท่านั้นที่ยังไม่ได้ตัดนะดังนั้นคนข้อมือเล็กกับผมแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยพอใส่ได้อยู่แต่ถ้าเกิด
เล็กกว่าผมมากเกินไปเป็นนิ้วอันนี้ใส่ไม่ได้แล้วนะครับอยู่บนข้อมือ 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนก็ออกมาประมาณนี้เลยก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่หน้าตาดีมากนะใครที่ชอบนาฬิกาทรงเหลี่ยมๆเนี่ยผมว่าอันนี้คือหนึ่งในตัวที่แบบมันดูไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปแล้วก็ทรงมันยังแบบค่อนข้างมาตรฐานอ่ะไม่ได้มีอะไรหวือหวามากแต่ก็ทำออกมาได้ลงตัวกำลังดีนะครับคือปัญหาหนึ่งของนาฬิกาหน้าเหลี่ยมเนี่ยคือแน่นอนหลายๆคนเนี่ยพยายามจะทำให้แบบมันดูมีความแตกต่างกับคาร์เทียร์แทงใช่ไหมครับหรือว่าใส่นั่นใส่นี่เข้าไปบ้างซึ่งบางทีการใส่เข้ามันเยอะเกินอ่ะมันก็ทำให้นาฬิกาดูประหลาดเกินไปอ่ะหรือแบบจะดูไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่อันเนี้ยผมว่ามันกำลังโอเคละนะครับใส่เลขโรมันมากำลังดีไม่แน่นเกินหน้าปัดก็เรียบๆแล้วก็รูปทรงเคสก็ถือว่าค่อนข้างจะบางนะแต่ว่าการมองเนี่ยมันไม่รู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่มันแบนเรียบราบบางมากขนาดนั้นมันยังมีเชฟที่มันโค้งแบบนี้นะครับเพื่อให้แบบนาฬิกามันดูเป็นทรงโค้งๆเป็นการโอบเข้ากับข้อมืออยู่ไม่ใช่แบบเป็นแค่แผ่นเหล็กบางๆมาแปะลงไปอ่ะดังนั้นภาพรวมผมว่าน่าพึงพอใจมากเลยนะครับสำหรับเรือนนี้นะแล้วก็ฟีลลิ่งกับสายเหล็กเนี่ยมันก็เลยทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูมีความเหมือนจริงจังมากขึ้นดูทางการมากขึ้นนะครับซึ่งเราอ่ะสามารถเปลี่ยนลุคให้กับนาฬิกาเรือนนี้มันแบบแตกต่างจากเดิมไปอย่างสิ้นเชิงได้ด้วยการเปลี่ยนสายนะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนที่ผมจะซื้อเรือนนี้มานะผมก็เล็งก่อนเลยว่าเฮ้ยไซส์มันแบบพอจะเปลี่ยนสายได้ไหมลักษณะไซส์มันแบบปกติหรือเปล่านะครับซึ่งเรือนนี้ก็ต้องบอกว่าโชคดีมากที่รักไซส์20มิลนะครับดังนั้นหาสายเปลี่ยนได้ไม่ยากเลยแล้วก็รูพินเขาเนี่ยแบบเจาะมาให้ค่อนข้างจะไกลตัวเคสมากดังนั้นมันก็จะฟิตติ้งกับสายนาฬิกาได้หลากหลายมากนะครับซึ่งสายที่ผมจะเชียร์นะครับอันดับแรกเลยนะเพื่อนๆต้องใช้สายแบบสายแบนๆน่ะที่ตรงข้อกลางมันไม่แบบมีอะไรปูดขึ้นมาให้มันนูนๆนะครับเพราะว่านาฬิกาทรงแท้งอ่ะมันก็ต้องใส่พวกสายที่มันมีความเรียบเหมือนกันเหมือนกับตัวนาฬิกานั่นเองนะครับแต่การที่เขาเจาะรูมาค่อนข้างจะไปปลายตัวลักอ่ะมันก็มีข้อเสียนิดนึงเหมือนกันนะตรงที่มันจะมีช่องนิดนึงอย่างเงี้ยเวลาเราใส่สายไปปั๊บมันจะเหมือนแบบมีร่องทะลุไปไม่ได้แบบแนบชิดกับตัวเรือนมากซึ่งถ้าเกิดพวกคาร์เทียร์แท้งเนี่ยมันจะชิดกว่านี้นะครับอันนี้มันจะแบบห่างๆนิดนึงนะออกมาก็ประมาณนี้นะครับลองดูผมว่าเนี่ยฟีลลิ่งมันดูแบบมีความน่าสนใจมากขึ้นนะแล้วก็ดูเป็นนาฬิกาที่มันแบบใส่ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นด้วยนะครับผมว่าสายเหล็กอ่ะมันดูจริงจังแล้วก็มันดูแบบเรียกว่ามีความสแตนเลสสตีลเยอะไปหน่อยอ่ะแต่พอเป็นสายหนังนี่ผมว่ามันไปด้วยกันได้ดีมากเลยนะเนี่ยเพื่อนๆลองดูโอ้โหนะฮะอยู่กับสายหนังก็ประมาณนี้ผมก็จะเชียร์สายที่มัน texture เป็นแนวซัฟเฟโนหรือว่าเรียบๆไปเลยหรือไม่ก็จระเข้ประมาณนี้นะครับ 2-3 อย่างที่มันจะไปรอดกับนาฬิกานะครับอันนี้ก็เสริมลุคให้กับนาฬิกาดูน่าสนใจขึ้นนะแล้วก็พอเปลี่ยนเป็นสายดำเนี่ยผมแอบรู้สึกว่าหน้าปัดนาฬิกามันก็รู้สึกไปเองนิดนึงว่ามันเข้มขึ้นด้วยนะครับเป็นการหลอกตาเรานิดนึงเพราะว่ามันมีสีดำเนี่ยมาแจมแต่อย่างที่เห็นนะมันจะมีร่องนิดนึงนะไม่ได้แนบสนิทชิดกับเนื้อตัวเคสมากก็จะเป็นข้อจำกัดเล็กน้อยสำหรับการดีไซน์ตัวเคสแบบนี้นะครับสายหนังวัว texture เรียบๆก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะผมว่าก็ไปด้วยกันได้นะครับสายหนังเรียบสายหนัง texture ก็สบายอยู่ละขอแค่อย่างเดียวขอให้สายมันแบนนะครับมันจะไปด้วยกันได้แน่ๆแต่ถ้าเกิดสายโค้งเนี่ยไม่ค่อยเวิร์กนะอันนี้เท่าที่ผมลองมานะครับสายที่แบบมีความนูนๆหน่อยจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นี่อยู่กับสายเรียบๆก็ประมาณนี้เลยเป็นไงบ้างเพื่อนๆผมว่าได้เลยนะคนที่กำลังหาแนวคาร์เทียร์แท้งอยู่ผมว่าเรือนนี้แก้ขัดได้สบายๆนะครับก็ค่าตัวของเรือนนี้นะครับผมมาซื้อจาก Big Camera มันก็ราคาลดแล้วจากป้ายตอนนั้นอ่ะหน้าที่เขาโชว์เลยประมาณ 14,000-15,000 เยนนะครับคุณเป็นเงินไทยก็ตกประมาณสัก 3,000 กว่าบาท 3,000 กลางๆแถวๆนี้นะครับถือว่าราคาโอเคนะ 3,000 กว่าได้นาฬิกาหน้าตาแบบนี้แล้วก็คุณภาพสายเหล็กก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับก็ใส่ใช้งานได้โอเคอ่ะไม่ได้แย่อะไรเรียกว่าก็คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปพอสมควรเลยนะครับใครที่อยากได้แนวนี้อยู่แล้วก็ลองไปตามหาดูได้แถว Big Camera อะไรแบบนี้หรือว่าร้าน Citizen ทั่วไปในญี่ปุ่นน่าจะมีไม่ยากแต่ในไทยเนี่ยเท่าที่ลองหาดูอ่ะเหมือนจะยังไม่เจอนะไม่เห็นว่าเขาเอาเรือนนี้เข้ามาขายในไทยนะครับยังไงก็ลองไปตามหากันดูนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ